บอกเลยนะว่าเห็นแบบนี้ว่าช็อกมากปลาตัวผู้กินไข่ปลากัดตัวผู้กินไข่กินเกือบหมดเลยแล้วกินจนท้องป่องขนาดนี้เราเพิ่งเคยเห็นนะแล้วเราตกใจมากๆด้วยแล้วก็เราเพาะไว้4 คู่ตัวนี้เหมือนตัวผู้เขาจะไม่สมบูรณ์แล้วก็อีกตัวก็กินไข่เหมือนกันตอนนี้ขาประจำการกินไข่นะเนี่ยตัวนี้คือพอไปคอกที่2แล้วยังไม่ได้ลูกเลยเนี่ยคอกที่3ก็กินไข่ละยังไม่ได้ลูกเหมือนกันก็ลองดูต่อไปว่าจะได้ลูกเขาไหมเอาไปอนุบาลเองอะไรประมาณเนี้ยโหกินเหมือนปลาบอลลูนเลยท้องป่องมาก